สำหรับท่านไหนนะครับที่มีไฝเยอะหรือกากเนื้อติ่งเนื้อเยอะนะครับแล้วรู้สึกว่าอยากจะทำแบบคุ้มๆนะครับพี่หมอนัทแนะนำนะครับทำแบบราคาเหมาจะดีที่สุดครับผมเพราะพี่หมอนัทจะยิงให้ทุกเม็ดเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าบริเวณหน้าหรือคอแล้วนะครับพี่หมอนัทก็จะเหมาที่ 3,000 บาทนะครับแต่ถ้าหน้าด้วยคอด้วยนะครับก็จะเหมาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับหมอแนะนำนะครับส่งภาพมาให้ประเมินก่อนได้เลยนะครับหรือจะมาปรึกษาหมอที่คลินิกก็ได้ครับ